แล้วเขาก็น่าเตือน แล้วจริงๆก็คือเขาถามว่าอาหารอร่อยไหมจริงปะจริงปะใช่แบบเที่ยวถามภาษาอะไรอ่ะเขาถามภาษาอังกฤษแล้วทำไมตอบไม่ได้อะไม่ได้ฟังพูดอะไรไม่รู้แต่เขาแบบไม่ได้อังกฤษแบบดีเขาก็อังกฤษแบบเขาดูสำเนียงใช่คนนี้เขาถามอะไรสักอย่างแล้วนี่โนเน่มันก็โนแบบขำๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตกใจคนไปแล้วพวกมึงรู้กันเหรอว่าเขาถามว่าอร่อยไหมไม่ก็ให้เขาถามอีกรอบไงเขาถามว่าแบบไม่อร่อยหรอเขาถามอีกไว้แบบเฮ้ยอาหารไม่อร่อยหรออ๋อกูก็เลยบอกได้อร่อยเขาเตรียมยิงกูแล้วไอ้เหี้ยอ๋ออาหารร้านอาหารมี3 ชั้นค่ะครัวอยู่ชั้น3แล้วก็เวลาเสิร์ฟเขาจะใช้ลิฟต์เสิร์ฟลงมาจากชั้น3มาที่ชั้น1ให้พี่ถามพี่ถามคนได้ ELC บวกเท่าแทนเขาเลยอ่ะนั่นแหละค่ะความขำของเน่เด็กๆฟังไว้ต้องตั้งใจเรียนแองกี้ป่ะนี่แองกี้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาช่วงเข้าครัวกันเราก็จะมาอุ่นอันนี้ก็คือแกงจืดที่เมื่อวานซื้อมาแล้วไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็เพิ่งเอาเข้าตู้เย็นตอนเช้าแล้วก็จะมาลองอุ่นกันว่าจะกินได้ไหมที่เห็นดำๆนี่ก็คือมาลุ้นกันว่ามันคือราหรือว่าพริกไทย นะคะแล้วก็จะใส่กินข้าวกันนะครับขอชามหน่อยไว้อีกชาม โอ้อาหารสุดยอดอยากกินอะไรอันนี้พี่โมอันนั้นที่กูแล้วข้าวซูมีคนยังแล้วก็อินค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวที่จะเฉลยบัดดี้กันแล้วตอนนี้มีใครอยู่บ้างมีอยู่ดีอินแล้วก็อีโมเข้ามาเฮ้ยอ้าว อย่าคิดที่นี่ อ้าว แล้วเฮ้ยเอาเกิดที่อ่ะทำไมแฮปก่อนเพราะของลิลลี่มีความสุขมากๆนะขอให้มีความสุขมากขึ้นไปไม่เท่า ขอให้เจริญอาหาร บางอีดูดีอวยพรเร็วกูดีเลยเสียงเดี๋ยวกูบอกนี่ฉันจะโรแมนติกไปเลยเอ้ยเราทำคลิปเดี๋ยวปิดไหมลิลลี่สุขสันต์วันเกิดนะ เสียงมึงไม่ได้เอาจะถ่ายรูปไหมเหรอ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ลูกสาวอายุ22เอ้ยเฮียเหมือนไฟไหม้เลยเหลือใครไม่โมไงโมก็ได้จากพอแล้วปะครูจิต โมต้องให้ดีแน่เลยนะใช่ไหมไอโมให้แล้วไม่เหรอครูให้ยิ้มค่ะตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือกลับไปนั่งเรือไปกรุงเทพเหรอเรานั่งเรือไปไหนวะนครที่จะไปขึ้นสนามบินกลับสนุกไหมคะทริปนี้สนุกมากคนเยอะอาหารอร่อยไหมคะอร่อยมากค่ะโกเดียวอร่อยมากเมนูไหนอร่อยสุดไข่เจียวหมดอย่างแรกเลยไข่เจียวแล้วสั่งทุกรอบเลยกับกะเพราหมูสับวันนี้ตื่นกี่โมงคะวันนี้ตื่น10 โมงครึ่งใครยังไม่เพื่อนนัดกี่โมงเพื่อนนัด10 โมงครึ่ง
ตั้งใจตื่น10 โมงมันเป็นคนไม่ตรงเวลาเลยค่ะ คนนี้บอกให้ตื่น10 ครึ่งค่ะตรงค่ะตื่นตรงตื่น10 ครึ่ง ตรงนี้อาหารอร่อยไหม อร่อยมากค่ะไป2 รอบ เมนูโปรดคืออะไรคะ ข้าวคลุกกับต้มแตงกวา แก๊งเราก็คือมีรอยสักกันทุกคนใช่ไหมตอนนี้ เอ้ย ข้ามมาเลย เก๋นี่หรือเปล่ารอยใสจะปล่อยให้สักโชว์รอยหน่อยค่ะ โชว์ตรงนี้ไม่ได้หรอคะ พี่อยู่ในที่รับเหรอ ที่รับ เอ้ย นี่อยู่ที่ไหนคะ โกผี ลิลลี่กินอะไร 2 แก้วค่ะขอมาเผื่อลงทุนมันจะมีแก้วหรอ นี่คืออะไรคะ โรตีแกงไก่ต้องเอาโรตีจิ้มกับแกง น่ากิน อันนี้โรตีกรอบ ตอนไหน คนถ่ายตอนไหนเอาเลยนะ รถติดหน้า อร่อยไหมโมโกโก้ อยากถ่ายรูปพวงนอนทำไมกูยังไม่ได้ถ่ายรูปอร่อย กูก็ยังไม่ได้ ก่อนนอนทำยากใจเย็นเลยเซ็นซิทีฟนะเนี่ยจะทำไปแล้ว มาหรอ พูดเลยนะ อันนี้นะคะก็คือข้าวหมูอบที่เราสั่งมา แล้วก็ไข่ลวกที่น่ารัก แล้วก็ชาเย็น อันนี้ก็คือเป็นไงอิ่มไหมอิ่มจริงไหมเนี่ย เราเล่นอีก อุ้ยนี่นะคะ มีคนทำบัตรประชาชนหาย หนูดีจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว แล้วคุณบกเจอหรือยัง เจอแล้วค่ะ ไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวไปตีที่ก็ได้สอนอก็ได้อีเหี้ยนี่ไงหนูดีขอบคุณค่ะ ดาราผู้จัดการส่วนตัวรู้ทุกอย่าง ทำไมไม่ดูแลเลยอ่ะผู้จัดการ รู้ใจไงว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ดีมาก เมื่อกี้มันหาบัตรประชาชนไม่เจอใช่ป่ะ แล้วมันก็ยืนนิ่งแล้วมันก็บอกว่า หาให้กูหน่อยดิ กูจะรู้ไหมอยู่ไหน อันนี้สาธิตวิธีพับถุงนะคะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ จะเป็นรณรงค์ลดโลกร้อนโดยเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงค่ะ ก็จะมาสอนทุกคนพับถุงโชว์ให้เพื่อนๆทำบ้านดูหน่อยค่ะโชว์ให้เพื่อนๆทำบ้านดูหน่อยค่ะบ้านอื่นนะ เขาไปฝึกกัน หน้ามันนิ่งเลยอะไรวะต้องทำอะไรหรอเขาไม่มีผู้จัดการหน้าสดเขาไม่มีผู้จัดการเลยผู้จัดการ เอ้า วันนี้เป็นไงบ้าง เที่ยว สำหรับ5 วันที่ผ่านมาก็สนุกมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนจะนอนกันเยอะเป็นปกติกว่า แล้ว อยู่หอ แล้วของกินอ่ะ ของกินอร่อยมาก โกปี้ แบบว่าหมดเงินไปเลยซึ่งโกปีที่ไปค่ะก็มีอยู่ตรงนั้น อะไรนะ ร้านเมื่อกี้นะคะโกปีที่เราไปมีอยู่ในสนาม เออว่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำไมแต่ก็ เฮ้ย เป็นรับบรรยากาศร้าน ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อที่จะเตรียมตัวกลับกรุงเทพบ้าน จบ เรา จบแล้วคลิป ทริปที่รอมา 3 เดือน ใช่ค่ะก็ เศร้าไหม หมดไปเป็นหมื่นพอมาอยู่จริงก็ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะกินกับนอนมากกว่า มีเพื่อนคนหนึ่งที่นอนครบ 24 ชั่วโมง เกินค่ะ เกิน ไปเลยค่ะ อีรีวิวลิฟต์เหรอ รีวิวนาฬิกาดิ แล้วขอ ไม่รีวิวเลยนั้นนะ แล้วขอจบไปด้วยความสวยของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงค่ะ นี่ค่ะจากคุณขับรถตู้ทุกคนชมนี้ เจ้าหญิง เจ้าหญิงนะครับ